เอาผ้าไม่ยอมมาตะกร้าเขามาใส่ด้วยนะพวกนี้ก็แม่งไล่เงินอะไรก็ขายเด็กเจอ
ซื้อเลี้ยงบลาวเดิม你好，你能告诉我去市中心怎么走吗？ You tell me how to get to the city center? Yes, of course. You can take the tram. It stops here and will take you directly toสองคนดูสนิทกันเนาะคบกันปะเนี่ยเปล่าเป็นแค่เพื่อนกันอะต้องโทษแสงดาวทำให้เหงาเกินไปคงต้องโทษที่ใครต่อใครที่เดินเป็นคู่คอยจับมือคงต้องโทษท้องฟ้าที่มันกว้างเกินไปที่มาขวางเธอจนต้องกลายเป็นคนที่ห่างไกลและฉันคงต้องโทษทางเดินเส้นเดิมและฉันคงต้องโทษอารมณ์เหงาใจและมองมุมเดิมที่เธอฉันเคยอยู่ตรงนี้มันปวดใจหายเมื่อมองไม่เห็นเธอวันเวลาไม่เคยจะช่วยอะไรฉันได้เธ
ทุกวันไม่มีอะไรผ่านไปง่ายๆไม่สิ้นเมื่อไม่มีเธอเหมือนเก่าวันเวลาทำให้ฉันเปลี่ยนแปลงไม่ได้เฝ้ารอให้เธอกลับคืนย้อนมาแต่อาจเป็นเพราะทุกอย่างมันทำให้คิดถึงเธอคงต้องโทษสายตาที่เคยนั่งมองเธอคงต้องโทษที่เคยส่งยิ้มที่เคยจับมือไปกับเธอคงต้องโทษหัวใจที่จำภาพของเธออยู่เสมอไม่เคยจืดจางถึงแม้วันนี้ต้องห่างไกลฉันคงต้องทำเดินเส้นเดิมฉันคงต้องโทษอารมณ์เอาใจและมองรูปเดิมที่ฉันกับเธอเคยอยู่ตรงนี้มันอาจใจหายเมื่อมองไปไม่เห็นเธอวันเวลาไม่เคยจะช่วยอะไรฉันได้ทุกวันไม่มีอะไรผ่านไปง่ายๆไม่สิ้นเมื่อไม่มีเธอเหมือนเก่าเวลาไม่เป็นฉันเปลี่ยนแปลงไม่ได้เฝ้ารอให้เธอกลับมาย้อนมาเป็นเพราะทุกอย่างมันทำให้คิดถึงเธอทอยกลมมาหลายวันครับ จำอะไรได้บ้างไหมเกี่ยวกับฉันคนเก่าเพลงเดิมๆที่เคยเป็นของเราเธอยังร้องยังฟังอยู่ไหมไม่รู้ว่าความรู้สึกในตอนที่มันดึกที่ยังเหงายังเหมือนมันเก่าอยู่ไหมไม่รู้ว่าภาพแววตาที่เธอได้เคยมองมาจะเปลี่ยนไปสักแค่ไหนนอกจากชื่อฉันมีสิ่งอื่นไหมที่เธอยังใส่ใจและพอจำมันได้อยู่เสียใจความรักยังไม่ก็ไม่รู้ให้ความทรงจำเธอยังจะมีฉันอยู่ไหม
ในใจที่เรื่องมันจบแบบนี้โทษอีหลีที่น้องมีคนใหม่ต้องคิดเลยว่าน้องต้องเลิกกับอายน้องแค่เหงาใจตอนที่อายได้อยู่อยากจะเรื่องความจะมาขอโทษคุณจะเป็นให้ทนทุกวินาทีต้องทำผิดทุกอย่างที่น้องเฮ็ดมันลงไปมันก็เฮ็ดไปแล้วจนคงจบสิก็ไม่เข้าใจไม่เคยให้ฟังไว้เด้อน้องยังบ่ลืมอายเลยจากเธอให้เอาเรื่องให้น้องทุกเทื่อยังเอาหาให้เสียเอายังได้น้องก็อยากพอนะแสดงให้เลยว่าแสดงใจให้เฮานั้นต้องลายังกินหอดคือเก่าเวลาความรักของคนอื่นคืนกับเธอหน้าก็ได้วันจะไม่ใช่ยังไม่ได้เจอเธอสักทีจะต้องรอกี่เดือนนับเป็นปีหรือนานกว่านี้ถึงจะอยู่ในหัวใจไม่ต้องคิดให้ไกลหวั่นไหวไปจะเจอคนของเธออย่างไรคนใดคนฉันยังไงคนในใจของเธอได้ให้สิ่งที่รักยังไงก็เธอเธอนั้นไม่สนใจปกคนที่เธอรักไม่ใช่ฉันยังไงก็ต้องตัดใจเดินถอยหลังมาพร้อมกับใจจะไม่รักก็ต้องเข้าใจรักทำไมเธอไม่สำคัญไปคิดให้ไกลมันไหลไปเองถ้าเธอมีคนของเธอคนในห้องฉัน เย็นเอาหนักวันต้องเอาวันอังคารเนาะ ต้องหลายวันสนใจบางคนสนใจบางคนไม่ใช่ฉันมันนานก็ต้องตัดใจมันห่างและพร้อมกับใจจะไม่รักก็ต้องเข้าใจ
ก็เจ็บก็เจ็บก็เจ็บไปซื่อ ปีกาย บ้า เลี้ยง เอาเขาก็บอกเอาไปใกล้บ้านนี่ ๆปลาคาบราว